สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่8พฤษภาคม2563วันนี้อากาศที่จังหวัดกาญเนี่ยก็ร้อนเหมือนเดิมวันนี้เลยขออนุญาตแต่งตัวตามสบายนะครับเป็นจิกโกสัก1 วันเนาะเพราะมันร้อนมากโอ้โหไม่ไหวเลยใส่แขนสั้นเลยนะกางเกงยีนนี้ถ้าไม่เกรงใจใส่ขาสั้นละอากาศเมืองกาญร้อนจริงๆนะฮะจริงๆแล้วทรงที่ผมสอนไปในคอร์สออนไลน์เนี่ยจริงๆหมดแล้วนะฮะมีทั้งผมผู้ชายแถมให้ก็หลายทรงส่วนผู้หญิงเนี่ยครบหมดแล้วที่ใส่เข้าไปในหลักสูตรการสอนออนไลน์เนี่ยแต่ผมยังไม่จบแค่นี้
โอเคเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะลูกนะเดี๋ยวมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ครูก็จะนั่งเล่นจับหวีจับอะไรอย่างนี้จะสวยกว่าที่เราเจตนาเนี่ยพอแบบเนี้ยกับดูสวยกว่าเห็นไหมลูกเห็นไหมใช้นิ้วลูกสวยกว่าเนี่ยกับดูธรรมชาติกว่านะเนี่ยลูกใช้นิ้วสวยกว่าหวีเห็นไหมนิ้วเราสวยกว่าเลยลูกใช้นิ้วมือสวยกว่านะลูกถ้าเจตนาแล้วไม่สวยเห็นนะดูข้างนี้พอใช้นิ้วสางออกสวยกว่าเมื่อกี้นี่อีกนะลูกนะเดี๋ยวครูจะลองหวีแล้วถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะฮะก็คือใช้นิ้วอย่างเงี้ยลูกนะ